เดินทางกลับไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิใช้เวลาในการเดินทาง1 ชั่วโมง 55 นาทีครับคาดว่าในที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก่อนเวลาเล็กน้อยสำหรับสภาพอากาศระหว่างใช้งานในวันนี้นะครับเย็นค่อนข้างมากดังนั้นด้วยความปลอดภัยและความไม่ประมาทขอแนะนำให้ท่านผู้โดยสารรักษา เราก็ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับโบ787-9เนาะทีมไลเนอร์ตัวใหม่ล่าสุดของการบินไทยเลยมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างก็จะมีหมอนเขาให้หมอนมาใบหนึ่งนะคะนี่เนาะแล้วก็มีเอนเตอร์เทนเมนต์ให้เราด้วยนะคะก็มาดูเอนเตอร์เทนเมนต์กันหน่อยบอกว่ามีบริการสัญญาณ Wi-Fi ไม่รู้ฟรีไหมเดี๋ยวไปลองดูกันก็จะมีตัวนี้เป็นรีโมทนะคะเราสามารถกดเด้งออกมาได้แล้วก็เด้งออกมาใช้ได้ก็คือสำหรับใครที่อยากเล่นเกมเนาะหรือว่ากดจากหน้าจอก็ได้มาดูกันมันก็จะมีภาพยนตร์รายการโทรทัศน์เดี๋ยวลองดูภาพแรกดูประมาณว่ามันมีอะไรให้ดูกันบ้างนะคะก็ประมาณนี้ข้อมูลก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลการท่องเที่ยวเรื่องแผนการบินนะคะนอกจากนั้นก็จะมีบริการเบรกบริการอาหารนะแล้วก็เป็นเหมือนสารคดีการท่องเที่ยวของไทยนะคะมาดูชั้นวางที่พับเนาะมันจะเป็น2ชั้นคือสมมติว่าถ้ามันเป็นชั้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้กินพื้นที่หรอกมากใช่ไหมคะเราก็สามารถวางแก้วน้ำตรงนี้ใช้ได้แต่ถ้าเราทานแบบเป็นชุดอาหารแล้วก็กางเต็มได้เนาะแล้วก็ลืมบอกไปที่เสียบชาร์จ USB นี่ค่ะก็จะมีพวกเอกสารเนาะก็จะมีถุงพวกหูฟังก็เดี๋ยวฟังกับตัวทีวีเนาะค่ะแล้วก็เนี่ยเป็นเอกสารทั่วไปไม่มีอะไรแล้วก็ตัวเป็นเอกสารด้านความปลอดภัยลองชิมอาหารกันนะคะก็มีให้เลือกระหว่างปลากับไก่เนาะวันนี้เลือกปลามาน่าจะเป็นพะแนงนะคะมันคือพะแนงไก่เนี่ยแหละไปหมดแล้วเนี่ยเอาข้าวไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นผัดถั่วเชฟโปอร่อยดีอันนี้เป็นสลัดทูน่าสลัดก็เย็นๆนะคะก็โอเคอันนี้เป็นขนมอ่ะเป็นน่าจะเป็นเหมือนวุ้นนะคะน่าจะเป็นวุ้นอร่อยโจติไม่ชอบทานนะอันนี้โอเคนะแล้วก็มีขนมปังนะคะแล้วก็เป็นเนยออร์แกนิกแล้วก็มีน้ำขวดเล็กมาให้ขวดหนึ่งนะคะก็โอเคเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์คุณสุนีหน่อยเป็นไงบ้างกินอย่างอร่อยรสชาติอาหารเป็นไงบ้างคะ ใช้ได้อร่อยข้าวก็ร้อนดีอาหารเยอะมาก อะไรอร่อยคะ เดี๋ยวลองนี่ลองผัดเจโป ผัดเชโปอร่อยใช่แต่ก็ว่าผัดเชโปอร่อยลองชิมปลาดูยัง ยังไม่กำลังจะชิม เดี๋ยวชิมปลาดู บอกแล้วหนู ธรรมดาพะแนงปลาก็ธรรมดาแต่ว่าเชโปอร่อยกับตัวของที่มันเป็นวุ้นอะเป็นขนมอร่อยเดี๋ยวไงขอตัวไปทานกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวลงเครื่องเราจะถ่ายกันอีกทีคือวิธีการที่จะทานสิทธิ์เครื่องที่สุวรรณภูมิเนาะเดี๋ยวไปทานกันนะคะทานเฟอร์เครื่องต้องเดินทางไปทางไหนคะ แล้วถ้ามันมีทานเคยไปภูเก็ต นี่เนี่ยก็เดินตามป้ายจะเขียนว่าเดินไปทางอีสต์เราก็เดินตามป้ายไปเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงตอนนี้เราอยู่ที่โบอิ้ง747-400เนาะก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากด้านล่าง
อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็ปกติทั่วไปค่ะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอาหารเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีแล้วกันเนาะอันนี้ประมาณนี้ขอไปนอนก่อนเครื่องขึ้นในสักพักนะคะเขาก็จะเสิร์ฟเป็นตัวแซนด์วิชปูอัดเนาะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มค่ะมีน้ำส้มน้ำอัดลมอะไรสั่งได้ได้มาแล้วนะคะสำหรับอาหารเช้าก็เป็นอุด้งแบบแห้งนะคะเส้นค่อนข้างใหญ่จริงๆมีออมเล็ตให้เลือกนะคะแต่ออมเล็ตเนี่ยหินหมดแล้วเดี๋ยวมาชิมเส้นกันอุ้ยรสชาติแบบญี่ปุ่นเลยอะจืดๆเค็มนิดนึงอันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์ใช่พร้อมหมูกุ้งโอเคเลยกุ้งเด้งกำลังดีแล้วก็มีเป็นครัวซองนะคะแล้วก็เป็นแยมสตรอเบอรี่กับเนยเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตผลไม้รวมนะคะแล้วก็มีน้ำผลไม้รวมประมาณนี้อาหารเช้าก็โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวลงเครื่องแล้วเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้เราอยู่ไหนคะ อะไรอ่ะนึกไม่ออกอยู่ทับปะโล อยู่ที่ซัปโปโรอยู่ที่สนามบินเพิ่งลงสนามบินมา เดี๋ยวเราจะไปหาตม.กันเมื่อกี้เพิ่งแวะไปเปลี่ยนชุด